สวัสดีครับผมส่งงานติดตั้งอุปกรณ์เสริมครับผมอีก1คันครับลูกค้ามีหลังคามาแล้วเป็นหลังคารุ่นซีรีส์5ครับผมวันนี้มาแต่งชุดภายในแต่งเบาะญี่ปุ่น VIP ครับผมจีเต็มซุ้มสวยๆแบบนี้พร้อมกับ Air Carry Boy 1ตัวครับผมจับให้สวยๆเนียนๆอีก1คันครับผมไว้เที่ยวปีใหม่เลยก็รับโปรแถม USB ครับผมจัดให้สวยๆอีก1คันครับฝากไว้อีก1ผลงานครับผมงานอุปกรณ์ต่อเติมอุปกรณ์เสริมครับมีหลังคาอยู่แล้วก็สามารถมาเพิ่มเติมได้ครับใส่ชุดเบาะ VIP